ลองจินตนาการถึงสถานการณ์จำลองแบบนี้นะครับ คือสมมุติว่ามีนักลงทุนคนหนึ่งโชคร้ายที่สุดในโลกเลย ทุกครั้งที่เขาเอาเงินเก็บก้อนใหญ่ไปซื้อหุ้นในตลาดโลกเนี่ย เขาจะกดซื้อในจุดสูงสุดของปีนั้นๆ เสมอเลยครับ อืมซื้อปุ๊บติดดอยปั๊บเลยใช่ไหมคะแบบนี้ ใช่ครับ ซื้อปุ๊บตลาดร่วงปั๊บ เป็นแบบนี้ติดต่อกันทุกปีตลอด 20 ปีเลย ฟังดูแล้วพอร์ตนี้น่าจะพังไม่เหลือชิ้นดีใช่ไหมครับ โหถ้าเป็นคนทั่วไปคงถอดใจไปตั้งแต่ 3-4 ปีแรกแล้วล่ะค่ะ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าผู้ชายคนนี้เขายังมีวินัยลงทุนอย่างต่อเนื่องในดัชนีหลักของโลก เงินต้น 200,000 กว่าเหรียญของเขาจะโตทะลุ 800,000 เหรียญได้อย่างน่าอัศจรรย์เลย นี่แหละครับคือพลังของคณิตศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในตลาดทุน อืมเป็นตัวเลขที่ทำให้หลายคนตกใจเสมอเลยนะคะ เพราะมันขัดกับสัญชาตญาณความกลัวของเรามาก คือกลไกเนี้ยมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าในระยะยาวแล้ว ระยะเวลาที่อยู่ในตลาดหรือที่เราเรียกกันว่า time in the market เนี่ยมันมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์มากกว่าการกะจังหวะเข้าออกตลาดอย่างมหาศาลเลยค่ะ สวัสดีครับต้อนรับเพื่อนซีและกัลยาณมิตรมดงานทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลเชิงสถิติจากทางทีมงานของเราในวันนี้นะครับภารกิจหลักของเราวันนี้คือการมากางหน้าไพ่คลังเสบียงเกษียณออมกองทุนดัชนีโลกหรือซุ่มเก็บหุ้นปันผลไทย 8% เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ ใช่ครับเพราะเราต้องการหาคำตอบว่าท่ามกลางภาวะที่เม็ดเงินในตลาดทุนหมุนเวียนอย่างรุนแรงแบบนี้กลยุทธ์ไหนกันแน่จะสร้างกระแสเงินสดแล้วก็ขยายขนาดความมั่งคั่งเพื่อการเกษียณได้อย่างยั่งยืนจริงถือเป็นหัวข้อที่ทันสถานการณ์มากเลยนะคะ ตอนนี้ เพราะเรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากทีเดียว คือถ้าเราสังเกตความเคลื่อนไหวของตลาดฝั่งอเมริกาช่วงนี้ เราจะเริ่มเห็นสัญญาณความตึงตัวอย่างชัดเจนเลยค่ะ ๆฮะโดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ หุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่เคยเป็นเครื่องยนต์หลักลากดัชนีขึ้นไป ตอนนี้มูลค่ามันตึงตัวหนักมาก จนทำให้เกิดความเหนื่อยล้าในการผลักดันราคาให้สูงขึ้นไปอีกค่ะ คือพอพูดถึงความตึงตัวเนี่ยมันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนสมมติฐานการเติบโตของหุ้นโลกกันใหม่เลยนะครับทางทีมงานเราลองย้อนกลับไปดูสถิติระยะยาวของดัชนีแกนกลางอย่าง S&P 500 ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2024 สถิติออกมาเป็นยังไงบ้างคะ ตัวเลขที่เรารวบรวมมาพบว่าดัชนีตัวนี้สามารถทำอัตราการเติบโตเฉลี่ยสะสมต่อปี หรือค่า CAGR ได้ที่ระดับร้อยละ 9.72 เลยครับ เกือบ 10% เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการมองตัวเลขบนความจริงมากขึ้นเนี่ย เมื่อหักอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยที่ราวๆร้อยละ 2.80 ออกไป ผลตอบแทนแท้จริงจะเหลืออยู่ประมาณร้อยละ 6.92 ค่ะ ซึ่งก็ยังถือว่าสูงอยู่ดีนะครับ สูงค่ะ ผลตอบแทนระดับนี้นี่แหละที่เป็นกลไกสำคัญของพลังดอกเบี้ยทบต้นระยะยาว ที่ขยายเงินต้นให้โตแบบก้าวกระโดดได้ ตรงนี้แหละครับที่เชื่อมโยงกับเรื่องของนักลงทุนที่โชคร้ายที่สุดในโลกตอนต้นรายการ คือต่อให้ซื้อตรงยอดดอยทุกปี แต่ตราบใดที่ดัชนียังสะท้อนการเติบโตของเศรษฐกิจภาพรวม มูลค่าพอร์ตก็ยังถูกดันให้สูงขึ้นได้ ใช่ค่ะ แต่ความเป็นจริงเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะทนเห็นตัวเลขพอร์ตติดลบหนักๆได้สบายใจ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นั่นคือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการเติบโตระยะยาวเลย ผลตอบแทนที่เกือบ 10% นี้ มันต้องแลกมากับความผันผวนขอบบนที่รุนแรงมาก ความผันผวนขอบบนนี่คือยังไงนะครับ ก็คือนักลงทุนต้องเผชิญหน้ากับรอบกราฟที่ย่อตัวลงแรงจนหลุดแนวรับสำคัญ หรือที่เรียกกันว่า drawdown ค่ะ ซึ่งบางช่วงเวลามันอาจจะลึกถึงร้อยละ 30 หรือ 40 เลยนะคะ โหครึ่งพอร์ตเลยนะครับนั่นขอเจาะลึกตรงกลไกการร่วงลงแรงๆแบบนี้หน่อยครับคือเวลาตลาดเทคโนโลยีมันปรับฐานทำไมราคามันถึงดิ่งลงเร็วกว่าตอนที่มันค่อยๆขึ้นมาล่ะครับ เรื่องนี้อธิบายได้ด้วยปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการพังทลายของโมเมนตัมค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นสุดขีด เม็ดเงินมันจะไหลไปกระจุกอยู่ในหุ้นผู้ชนะแค่ไม่กี่ตัว อ๋อพวกตัวนำตลาดใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แล้วราคามันไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยกำไรที่แท้จริงแล้ว แต่ถูกขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังที่สูงลิ่ว ทีนี้พอมีตัวแปรมากระทบนิดหน่อย เช่น ทิศทางดอกเบี้ยเปลี่ยน หรือผลประกอบการพลาดเป้าไปนิดเดียว ความเชื่อมั่นก็พังเลย พังทลายทันทีเลยค่ะ สถาบันการเงินกับกองทุนใหญ่ๆ จะแห่เทขายล็อกกำไรพร้อมกัน ราคามันเลยร่วงลงมาอย่างรุนแรงและรวดเร็ว กว่าตอนที่มันไต่ระดับขึ้นไปมากค่ะ เข้าใจเลยครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ การลงทุนในดัชนีโลกเพื่อวัยเกษียณเนี่ยก็เหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่ที่โตช้าแต่รากลึก เราต้องอดทนสูงมาก ฝ่าพายุความผันผวนกว่าจะได้ร่มเงา เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ แต่ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ
คือถ้าตลาดโลกตอนนี้มันตึงเปรี้ยแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดโมเมนตัมพังทลายเม็ดเงินก้อนใหญ่ระดับหลายหมื่นล้านของสถาบันเนี่ยเวลาเขาหนีตายจากการเทขายหุ้นเทคราคาแพงเงินพวกนี้มันไม่ได้ระเหยหายไปในอากาศใช่ไหมครับมันไหลไปหลบภัยที่ไหนเป็นคำถามที่เฉียบคมมากค่ะเงินไม่ได้หายไปไหนเลยแต่มันเกิดการโยกย้ายเงินทุนครั้งมโหฬารที่เรียกว่า Great Rotation ค่ะเม็ดเงินฉลาดหรือ Smart Money กำลังถอนทุนจากพื้นที่เสี่ยงไปสู่กลยุทธ์การลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งแบบนี้เองผมเห็นนักวิเคราะห์หลายค่ายเริ่มพูดถึงคำว่า Halo Trade ในช่วงนี้นะครับฟังดูเหมือนสินทรัพย์ศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างแต่ถ้าเดาจากพฤติกรรมสถาบันน่าจะเป็นการล็อกเป้าไปที่สินทรัพย์หนักๆน่าเบื่อๆแต่ผลิตเงินสดได้สม่ำเสมอใช่ไหมครับเดาได้ตรงประเด็นเป๊ะเลยค่ะ Halo Trade หรือ HALO เนี่ยย่อมาจาก Heavy Assets Low Obsolescence ค่ะโครงสร้างของมันคือการซุ่มเก็บหุ้นคุณค่าขอบล่างราคาปลอดภัยโดยมีเงื่อนไข2ข้อหลักๆมีอะไรบ้างครับข้อแรกคือต้องมีโครงสร้างสินทรัพย์ถาวรหนาแน่นหรือ heavy assets อย่างพวกโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆและข้อ2คือล้าสมัยยากหรือ low obsolescence หมายความว่าไม่ถูกเทคโนโลยี disrupt ได้ง่ายค่ะพอพูดถึงสินทรัพย์หนักแล้วล้าสมัยยากผมนึกถึงพวกโรงไฟฟ้านิคมอุตสาหกรรมหรือระบบสาธารณอุปโภคขั้นพื้นฐานเลยครับเพราะต่อให้ AI จะพัฒนาไปไกลแค่ไหนมนุษย์ก็ยังต้องใช้น้ำประปาใช้ไฟฟ้าอยู่ดีนั่นแหละค่ะคือแก่นแท้ของความปลอดภัยเลยและถ้าเราเอากรอบความคิดแบบ Halo Trade มาทาบกับตลาดหุ้นไทยเราจะพบว่ามันเข้ากันได้อย่างประหลาดใจมากโดยเฉพาะในกลุ่มแผงกันชนปันผลหุ้นไทยค่ะยังไงครับสถิติปันผลของไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้ค่าคาดการณ์อัตราผลตอบแทนเงินปันผลของตลาดหุ้นไทยโดยรวมอยู่ที่ประมาณ3.8%ค่ะซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวนะคะ3.8%ดูเผินๆอาจจะไม่หวือหวามากนะครับแต่ในการลงทุนเราคงต้องมีตัวเปรียบเทียบใช่ไหมครับถูกต้องค่ะเราต้องเทียบกับสินทรัพย์ปลอดภัยไร้ความเสี่ยงอย่างพันธบัตรรัฐบาลอายุ10ปีตอนนี้ผลตอบแทนอยู่ที่ราวๆ2.1%เอามาหักลบกันจะเห็นส่วนต่างผลตอบแทนหรือ yield gap อยู่ที่1.7%เลยค่ะฮะแปลว่าหุ้นปันผลยังดึงดูดเงินเข้ามาพักพิงได้ดีสม่ำเสมอค้างสูงระดับ5-8%ต่อปีเลยนะคะโหการล็อกกระแสเงินสดระดับ5-8%ต่อปีท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้ถือว่าเป็นหลุมหลบภัยที่แข็งแกร่งมากนะครับแต่พอเราพูดถึงปันผลเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มักจะถูกมองข้ามในการประเมินผลตอบแทนสุทธิก็คือเรื่องภาษีครับหลายคนบ่นเลยว่าอุตสาห์ได้ปันผลมาก็โดนหักภาษีไปอีกเข้าใจเลยค่ะแต่นี่แหละคือจุดเปลี่ยนเกมที่สำคัญมากมันคือการสร้างกำแพงภาษีค่ะซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ที่การไปลงทุนหุ้นต่างประเทศให้ไม่ได้เลยเราต้องมาเจาะลึกแนวคิดเรื่องกับดักภาษีซ้ำซ้อนกันก่อนค่ะกับดักภาษีซ้ำซ้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหนครับอธิบายโครงสร้างแบบนี้นะคะกว่าเงินจะมาถึงมือเราบริษัทต้นทางที่ทำกำไรได้จะต้องถูกหักภาษีเงินได้นิติบุคคลไปแล้วรอบหนึ่งสมมุติว่า20%นะคะครับจากนั้นพอกำไรส่วนที่เหลือถูกประกาศจ่ายเป็นปันผลกฎหมายก็กำหนดให้หักภาษีหน้าที่จ่ายจากผู้ถือหุ้นอีก10%แปลว่าเงินก้อนเดียวกันเนี่ยถูกดึงกลับเข้าจิ๊กซอว์ภาษีถึง2 ครั้งค่ะแบบนี้ผลตอบแทนที่แท้จริงก็หายไปเยอะเลยนะครับเนี่ยใช่ค่ะแต่นี่คือจุดที่เครื่องมือการเงินของไทยออกแบบมาชดเชยด้วยกลไกที่เรียกว่าเครดิตภาษีเงินปันผลค่ะรัฐเขามองว่าผู้ถือหุ้นก็คือเจ้าของกิจการเลยอนุญาตให้เอาภาษีนิติบุคคลที่บริษัทจ่ายไปแล้วรอบแรกดึงกลับมารวมคำนวณใหม่เสมือนเราเป็นคนจ่ายก้อนนั้นเองตั้งแต่แรกค่ะผมขออธิบายเสริมแบบไม่ต้องพึ่งสูตรคำนวณให้ปวดหัวนะครับเครดิตภาษีเงินปันผลเนี่ยเปรียบเสมือนเงินทอนก้อนใหญ่ที่เราลืมรับกลับจากร้านค้านั่นเองครับอ๋อเปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะสมมุติเราได้ปันผลมา 20,000 บาทรัฐบอกว่าจริงๆบริษัทจ่ายภาษีแทนไปแล้วนะถ้าฐานภาษีส่วนบุคคลของเราต่ำกว่าเกณฑ์รัฐก็จะคำนวณส่วนต่างแล้วตีเช็คเงินสดจ่ายคืนกลับเข้ากระเป๋าเราตอนสิ้นปีเลยใช่เลยค่ะซึ่งตัวเงินทอนก้อนนี้แหละที่คนมักจะลืมแต่มันคือส่วนต่างที่ไปเพิ่มมาร์จิ้นความปลอดภัยให้พอร์ตทำให้ผลตอบแทนสุทธิของหุ้นปันผลไทยกระโดดขึ้นไปสูงกว่าตัวเลขหน้ากระดานอีกนะคะคุ้มค่าเลยนะครับแบบนี้
มากค่ะ เป็นแต้มต่อที่เหนือกว่ากองทุนต่างประเทศที่นอกจากไม่มีเครดิตภาษีแล้ว ยังมีค่าธรรมเนียมจัดการรายปีมากัดกินผลตอบแทนอย่างเงียบๆด้วยค่ะ ฟังแบบนี้การซุ่มเก็บหุ้นปันผลไทยดูมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในฐานะที่เราเจาะลึกเพื่อคุมความเสี่ยง ผมขอตั้งข้อสังเกตถ่วงดุลนิดนึงครับ การที่เราเห็นปันผลสูง8%แล้วกระโดดเข้าใส่เลย มันจะเสี่ยงตกเป็นกับดักมูลค่าไหมครับ เป็นประเด็นที่ต้องระวังขั้นสุดเลยค่ะ คือลองนึกภาพเหมือนเราเจอคฤหาสน์หรูประกาศขายลดราคา 90%ดูคุ้มมาก แต่พอซื้อมาโครงสร้างฐานรากถูกปลวกกินหมดแล้ว ค่าซ่อมแพงกว่าค่าบ้านอีก ในโลกของหุ้น การจ่ายปันผลสูงๆ มันอาจจะมาจากราคาหุ้นที่ร่วงลงมาหนัก จนธุรกิจพังไปแล้วหรือเปล่าครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงเพ่งเลยค่ะ การเห็นตัวเลขปันผลสูง ไม่ได้การันตีความปลอดภัยเสมอไป ถ้าราคาหุ้นยังไหลลงต่อเนื่องจนกินทุน ดังนั้นเราเลยต้องอาศัยการประเมินอัตราความถูกแพงเชิงสถิติ มาเป็นตัวกรองที่เข้มงวดค่ะ แล้วตัวกรองเชิงสถิติที่ว่าเนี่ยเมื่อเทียบกับหน้ากระดานตอนนี้มันบ่งบอกอะไรเราบ้างครับ ถ้าเราเทียบระดับ valuation ภาพกว้างนะคะ ตอนนี้ตลาดสหรัฐซื้อขายด้วยค่า PE ที่พุ่งทะลุกรอบมาตรฐานไปมากแล้ว ในขณะที่กลุ่มหุ้นปันผลเด่นในไทย โดยเฉพาะกลุ่ม Allo Trade มีระดับ PE ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตชัดเจนเลยค่ะ แล้วมีค่าตัวอื่นอีกไหมครับที่ต้องดู ที่สำคัญมากคือสัดส่วนราคาต่อมูลค่าทางบัญชี หรือ PBV ratio ค่ะ หลายตัวลงมาอยู่ขอบล่างที่ปลอดภัยมากๆ ช่วยจำกัดความเสี่ยงขาลงได้หนาตักเลยค่ะ ช่วยยกตัวอย่างสถิติของสินทรัพย์ที่มีโครงสร้าง Allo Trade จริงๆ ในตลาดตอนนี้หน่อยครับ จะได้เห็นภาพคำว่าขอบล่างที่ปลอดภัยชัดขึ้น ได้ค่ะ ขอยกตัวอย่างกลุ่มผลิตไฟฟ้านะคะ อย่าง RSTCH ตอนนี้ซื้อขายด้วยค่า PE แค่ 10.74 เท่า มี PBV ระดับ 0.67 เท่า และให้ปันผลราวๆ5.20 ค่ะ 0.67 เท่านะครับ ค่ะ หรืออย่าง EGCO ที่มี PBV ต่ำแค่ 0.63 เท่า ให้ปันผลกรอบ5.3 ถึง 5.7 นอกจากนี้ก็มีธุรกิจผูกขาดสัมปทานน้ำประปาอย่าง TTW ที่มีกระแสเงินสดเสถียรมาก ปันผลระดับ6%กว่าๆภายใต้โครงสร้างราคาที่ไม่ตึงตัวเลยค่ะ ผมขออธิบายตรงสัดส่วน PBV ที่ระดับ 0.6 เพิ่มเติมนะครับ คือในทางทฤษฎีการประเมินความเสี่ยง การเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ PBV 0.6 กว่าๆมันเหมือนเราจ่ายเงินแค่ 60 กว่าบาท เพื่อซื้อของที่มีมูลค่าจริง 100 บาท คุ้มมากนะคะนั่น ใช่ครับ คือต่อให้ธุรกิจพวกนี้มันจะไม่โตหวือหวาแบบหุ้นเทค แต่หนาตักของการป้องกันความเสี่ยงขาลงมันสูงมาก นี่น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญที่กระแสเงินทุนสถาบันหมุนมาพักไว้ตรงนี้ แต่ว่านะคะ การมีแค่ข้อมูลพื้นฐานที่ดี มันยังไม่พอสำหรับการจัดพอร์ตที่สมบูรณ์หรอกค่ะ ต้องมีอะไรมาเสริมไหมครับ เราต้องมีกรอบวินัยฝั่งเทคนิคอลเข้ามาช่วยคุมจังหวะด้วยค่ะ วินัยทางเทคนิคในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้ เราควรวางกรอบยังไงให้ปลอดภัยที่สุดครับ ไม่ใช่ว่าเห็นหุ้นถูกแล้วก็ทุ่มหมดหน้าตักเลย กฎเหล็กเลยนะคะคือห้ามไล่ราคาเด็ดขาด เมื่อดัชนีภาพรวมพุ่งไปชนแนวต้านทดสอบจิตวิทยาค่ะ นักลงทุนควรวางแนวรับสำคัญของรอบการสะสมให้ชัดเจน แล้วยึดหลัก buy on weakness ค่ะ Buy on weakness ก็คือการทยอยสะสมเฉพาะตอนราคาย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ จัดถังเงินลงทุนแบบปลอดภัย จะได้ไม่เสี่ยงติดดอยค่ะ แล้วการรอซื้อตอนอ่อนตัวเนี่ยในเชิงสถิติ มันมักจะมีเหตุการณ์อะไรมากดดันให้ราคาร่วงมาในโซนที่เราต้องการครับ ตัวอย่างที่ชัดมากจากสถิติเชิงฤดูกาลนะคะ คือช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ตลาดมักจะย่อตัวลงราวๆ1%ค่ะ อ๋อ ที่เขาเรียกกันว่า sell in mail หรือเปล่าครับ ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเกิดจากแรงเทขายตามจิตวิทยาหมู่ จังหวะที่ตลาดกังวลและกดดันราคาให้ร่วงลงมานี่แหละค่ะ คือหน้าต่างแห่งโอกาสที่เหมาะสมที่สุดในการสะสมสินทรัพย์ปันผล เพื่อคุมความเสี่ยงกระจายพอร์ตค่ะ เป็นการเชื่อมโยงภาพรวมทั้งหมดที่สมบูรณ์มากครับ ถ้าให้ทีมงานสรุปแนวทางจากสถิติทั้งหมดนี้ การจัดพอร์ตเตรียมเสบียงเกษียณไม่จำเป็นต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแบบสุดโต่งเลย เห็นด้วยค่ะ การมีกองทุนดัชนีโลกเป็นแกนหลักเพื่อคาดหวังเติบโตระยะยาวยังจำเป็น แต่ต้องเตรียมใจรับความผันผวนให้ได้ ในขณะเดียวกัน การซุ่มสะสมหุ้นปันผลไทยในกลุ่ม Allo Trade ช่วงราคาขอบล่าง พร้อมใช้ประโยชน์จากเครดิตภาษีเงินปันผล ก็จะเป็นการชนชั้นเยี่ยมเลย ใช่ค่ะ เป็นการผลิตกระแสเงินสดมาหล่อเลี้ยงพอร์ต และปกป้องเงินต้นในวันที่ตลาดโลกปรับฐานอย่างรุนแรงเลยล่ะค่ะ ถือว่าจัดเต็มครบทุกประเด็นเลยครับสำหรับข้อมูลและสถิติในวันนี้
ทางทีมงานขอกราบขอบพระคุณยอดสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากกัลยาณมิตรมดงานหลังบ้านทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เช่นกันค่ะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนสำคัญที่ช่วยให้ระบบหลังบ้าน มีเสบียงในการคัดกรองแฟกซ์และสถิติตัวเลขจริงมาเสิร์ฟคุมความเสี่ยงพอร์ตให้กับทุกคนเลยค่ะ และสำหรับกัลยาณมิตรมดงานท่านใดที่กำลังวางแผนออมกองทุนหรือจัดทับหุ้นปันผล และอยากได้ข้อมูลปัจจัยพื้นฐาน ราคาเป้าหมายสถาบัน หรือกรอบแนวรับแนวต้านของสินทรัพย์ตัวไหนเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์ขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมแฟกต์ของจริงมารีวิวเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เอาละครับ หลังจากคำนวณหน้าไพ่พลังทบต้นหุ้นโลกปะทะกรอบปันผล และเครดิตภาษีหุ้นไทยไปแล้ว เพื่อนซีเลือกที่จะวางเสบียงเกษียณไว้กับกองทุนดัชนีเติบโตยาวๆ หรือล็อกกระแสเงินสดปันผลกินนิ่มในประเทศ คอมเมนต์มุมมองกันไว้ใต้คลิปเลยครับ ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ มีอีกประเด็นทิ้งท้ายให้ไปคิดต่อยอดกันค่ะ คือหากวัฏจักรดอกเบี้ยโลกกลับทิศทางลดลงอย่างรวดเร็วเกินคาดในอนาคต เสน่ห์ของหุ้นปันผลในประเทศที่ถูกกดทับมานาน จะเปลี่ยนจากแค่หลุมหลบภัย กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดกระแสเงินทุนมหาศาลหรือไม่ ลองไปค้นหากันดูนะคะ เป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่กระตุ้นให้ไปทำกันบ้านต่อได้ดีมากครับ เพราะทุกการเคลื่อนไหวของเม็ดเงินย่อมสร้างโอกาสใหม่ๆเสมอ วันนี้ต้องขอบคุณกัลยาณมิตรมนงานทุกท่านที่มาร่วมวิเคราะห์เชิงลึกไปกับเรา แล้วพบกันใหม่กับการเจาะลึกสถิติตัวเลขในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน